รัฐธรรมนูญไม่ใช่เรื่องปากท้องประชาชนต้องการให้แก้ไขเรื่องเศรษฐกิจไม่มีใครเขาอยากให้แก้รัฐธรรมนูญกันหรอกย่าอ้าวมีเหรอรัฐบาลชิลีประกาศขึ้นค่าโดยสารอีกประมาณ1 บาทคนชิลีก็ออกมาประท้วงเรียกร้องให้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่เพราะอันเดิมเป็นมรดกของเผด็จการทำไมมีรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งแล้วยังไม่พอใจกันอีกฮะรัฐธรรมนูญของเผด็จการมันเสียหายตรงไหนมันเกี่ยวข้องกับปัญหาปากท้องยังไงเงินแค่1 บาทเนี่ยจะมาประท้วงทำไมกันนักกันหนาปะโถคนชิลี What the fuss โยงโลกถึงไทยเปลี่ยนข่าวใหญ่เป็นเรื่องใกล้ตัวคุณปะโถแก้ไขรัฐธรรมนูญอะไรกันเล่าทุกคนเขาต้องการให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยอะนะแต่ว่าไม่ใช่คนชิลีอะค่ะเพราะว่าคนชิลีรู้สึกว่าคนจะอดตายกันอยู่แล้วรีบร่างรัฐธรรมนูญกันใหม่แล้วประท้วงกันจริงจังจนรัฐบาลยอมให้มีการทำประชามติถามความเห็นของประชาชนว่าต้องการที่จะให้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่การประท้วงในครั้งนี้นะคะเริ่มต้นขึ้นเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะหลังจากที่รัฐบาลชิลีได้ประกาศขึ้นค่ารถไฟใต้ดินและรถประจำทางในชั่วโมงเร่งด่วนนะคะจาก800เปโซเป็น830เปโซต่อเที่ยวหรือจากประมาณ 29.5 บาทเป็น 30.6 บาทซึ่งก็ประมาณ1 บาทเท่านั้นเองรัฐบาลเนี่ยก็บอกว่าเป็นเพราะค่าเชื้อเพลิงมันสูงขึ้นแล้วค่าเงินเปโซอ่อนลงแม้1 บาทก็จริงนะคะแต่ว่านี่เป็นการขึ้นราคาค่าโดยสารครั้งที่2ในรอบไม่ถึง1 ปีทำให้ค่าโดยสารในชิลีเนี่ยแพงที่สุดในประเทศแถบลาตินอเมริกาแล้วคนชิลีส่วนใหญ่เขาก็ขึ้นกันวันละหลายๆรอบด้วยแม้ว่าชิลีจะเป็นประเทศร่ำรวยรายได้ต่อหัวประชากรค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะลดอัตราคนยากจนสุดขีดลงไปได้จำนวนมากในช่วง20 ปีที่ผ่านมาแต่ว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยค่อนข้างสูงค่ะแรงงานมากกว่าครึ่งหนึ่งของชิลีมีรายได้ต่ำกว่า 15,000 บาทต่อเดือนค่าแรงไม่ขึ้นแต่ค่ารถนักเรียนและนักศึกษาก็เลยเริ่มแคมเปญ Invasión Masiva จากโลกทวิตเตอร์สู่โลกจริงร่วมกันบุกเข้าไปใช้บริการรถไฟใต้ดินโดยที่ไม่ซื้อตั๋วแต่กระโดดข้ามแผงกั้นเข้าไปเลยควนอันเดรสฟอนตินรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจของชิลีบอกให้ผู้โดยสารตื่นเช้ากว่าเดิมเพื่อที่จะได้มาขึ้นรถไฟให้เช้าขึ้นแทนช่วงเวลาเร่งด่วนคุ้นมากเหมือนเคยได้ยินใครแถวๆนี้พูดเลยอ่ะนั่นแหละค่ะชาวชิลีก็เลยไม่พอใจทำลายข้าวของในรถไฟใต้ดินก็ลองคิดดูสิเข้างาน9 โมงแต่ว่าต้องตื่นเช้าขึ้นเพื่อที่จะมาขึ้นรถไฟก่อน7 โมงแล้วหลังเลิกงานเนี่ยก็ต้องรอไปก่อนค่อยเดินทางกลับหลัง2 ทุ่มเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงค่าโดยสารที่มันแพงขึ้นเนี่ยนะพูดออกมาได้ What the fuss ในวันที่17 ตุลาคมเจ้าหน้าที่เลยจับกลุ่มผู้ประท้วงที่ทำลายข้าวของในรถไฟใต้ดิน133 คนจากนั้นวันที่18 ตุลาคมก็มีการนัดประท้วงครั้งใหญ่ในหลายเมืองมีการทำลายแผงกั้นทางเข้าสถานีรถไฟ164สถานีดึงเบรกฉุกเฉินของรถไฟกระทบคนนับล้านแล้วไม่ใช่ว่าเด็กๆออกมาประท้วงแล้วผู้ใหญ่เขาจะด่าเหมือนที่อื่นนะคะเพราะว่าชาวชิลีเนี่ยออกมาบอกว่านักเรียนนักศึกษาออกมาประท้วงกันก็ดีแล้วเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาต้องหาเช้ากินข้ามกันด้านประธานาธิบดีเซบาสเตียนปิเนราประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเคอร์ฟิวตำรวจทหารก็เข้ามาปราบปรามการประท้วงหลายครั้งปราบเสร็จแล้วก็ตอบโต้กันแล้วก็สลายกันไปแล้วก็กลับมาประท้วงกันใหม่จากการประท้วงขึ้นค่ารถโดยสารก็กลายเป็นการประท้วงความเหลื่อมล้ำในประเทศแล้วลุกลามมาถึงการเรียกร้องร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทีนี้ถ้าใครบอกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องปากท้องเดี๋ยวคนชิลีตีตายเลยนะคะรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันของชิลีเขียนขึ้นในสมัยเผด็จการนายพลออกุสโตปิโนเช่ที่อยู่ในอำนาจในปี 1973 ถึง 1990ซึ่งเขาเนี่ยได้วางรากฐานแนวคิดเศรษฐกิจแบบ Neoliberalism แม้ว่าชิลีนั้นจะกลับมาเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแล้วแต่ว่าหลักการนี้เนี่ยมันก็ยังไม่หายไปค่ะดังนั้นหลายคนก็เลยบอกว่านี่มันไม่ใช่การประท้วงแค่เรื่องของค่าโดยสาร30 เปโซแต่ว่ามันคือการประท้วงระบอบเศรษฐกิจและการเมืองในช่วง30 ปีที่ผ่านมาต่างหากแน่เมื่อกี้มีคนงงเรื่อง Neoliberalism น่ะสิ Neoliberalism เนี่ยเขาเชื่อว่า
รัฐควรจะเข้าไปแทรกแซงตลาดให้น้อยที่สุดแปรสภาพรัฐวิสาหกิจไปสู่การบริหารแบบเอกชนลดการใช้จ่ายงบประมาณรัฐให้บริษัทเอกชนเข้ามาลงทุนในระบบการศึกษาบำนาญประกันสุขภาพไฟฟ้าประปาก็ดูแลโดยบริษัทเอกชนรวมถึงระบบขนส่งสาธารณะอีกด้วยลองคิดดูนะคะว่ารัฐบาลแทบไม่ลงทุนกับโรงพยาบาลรัฐและยารักษาโรคเลยในประเทศก็เลยแทบไม่มีโรงพยาบาลรัฐการผ่าตัดในโรงพยาบาลก็ถูกยกเลิกเพราะว่าไม่มีเงินแล้วโรงพยาบาลรัฐก็ไม่ทำกำไรคุณจะไปโรงพยาบาลเอกชนมันก็แพงอีกนี่แหละค่ะผลของ neoliberalism เขาว่า neoliberalism พยายามที่จะหาพื้นที่ตรงกลางระหว่างฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวาก็เลยโดนทั้งสองฝ่ายด่าว่า neoliberalism เป็นอันตรายต่อประชาธิปไตยเพราะว่าในทุนเขาอาจจะไม่ได้สนใจที่จะสร้างสังคมที่มันดีขึ้นคำนึงถึงผลกำไรสูงสุดของบริษัทแต่ว่าอาจจะไม่ได้ยั่งยืนแล้วก็อาจจะไปริดรอนสิทธิแรงงานด้วยแม้ว่าชิลีจะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปิโนเช่มาแล้วหลายครั้งนะคะแต่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ยังเป็นอุปสรรคในการปฏิรูปหรือว่ารับรองสิทธิด้านต่างๆไม่อาจจะนำไปสู่การลงโทษเอาผิดเจ้าหน้าที่หรือว่าทหารที่เคยก่อเหตุละเมิดสิทธิมนุษยชนในยุคปิโนเช่ซึ่งมีการกวาดล้างสังหารแล้วก็ลักพาตัวคนจำนวนมากที่เห็นต่างจากรัฐบาลเผด็จการแนนซี่แมคลีนนักประวัติศาสตร์ชาวอเมริกันเขียนในหนังสือ Democracy in Chains ว่านักวิชาการแล้วก็นักเศรษฐศาสตร์ฝ่ายขวาในสหรัฐช่วยรัฐบาลปิโนเช่ยกเครื่องเศรษฐกิจและรัฐธรรมนูญเพื่อออกแบบระบบการเลือกตั้งที่ทำให้คนรวยและฝ่ายขวาจัดได้เปรียบอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ชาวชิลีไม่พอใจก็คือในระหว่างที่ประชาชนประท้วงไม่พอใจการขึ้นค่าโดยสารกันรัฐบาลชิลีกลับเพิกเฉยเรื่องนี้อยู่ตั้งนานหลบหน้าสื่อแล้วก็รีบประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินและเคอร์ฟิวอนุญาตให้ทหารกว่า 10,000 นายออกมาปราบปรามผู้ประท้วงซึ่งเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สิ้นสุดยุคเผด็จการแม้จะยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินไปแล้วตำรวจก็ยังปราบปรามการประท้วงด้วยความรุนแรงทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย20 รายบาดเจ็บมากกว่า 2,500 คนและมีคนถูกจับมากกว่า 2,000 คนแม้ว่าปีเนราจะพยายามยุติการประท้วงด้วยการปรับครม.ใหม่ก็ไม่ได้ทำให้ผู้ประท้วงพอใจการประท้วงยืดเยื้อมาถึง1 เดือนปีเนราต้องยอมประกาศว่าจะจัดการลงประชามติในเดือนเมษายนปี 2020 ว่าประชาชนต้องการให้มีการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่และในเดือนตุลาคมปี 2020 จะมีการลงประชามติอีกครั้งเพื่อที่จะถามว่าต้องการให้ใครมาเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โพลล่าสุดบอกว่าชาวชิลี 80% สนับสนุนให้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ค่ะผลการลงประชามติในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ก็คงจะไม่พลิกโผอะไรแต่ว่าหลังจากนั้นร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะแม่พูดถึงเรื่องของรัฐธรรมนูญเกี่ยวข้องกับปากท้องยังไงนี่ดูไกลตัวมากผิดคอนเซปต์รายการมากที่จะต้องแบบทำข่าวต่างประเทศให้ดูใกล้ตัวคนไทยฟังนี่ดูเทียบอะไรกับเราไม่ได้เลยนะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่ชอบก็แชร์ไปด่าได้เหมือนเดิมนะคะพร้อมกับกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดชม Why the Fuss แล้วก็คลิปดีๆของ Voice Online ค่ะแล้วถ้าอยากรู้เรื่องอะไรที่มันไกลตัวแบบนี้อีกก็ถามมาได้เลยนะคะว่าทำไมคนเขาถึงสนใจเรื่องนี้กันนักกันหนารายการ Why the Fuss จะมาอธิบายให้ค่ะ